านบนเครื่องค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราบินอยู่บนอ่าวเบงโกลนะคะเมียนมาประเทศพม่าไทยนะคะมาทางตอนเหนือของพม่านะคะเสร็จแล้วก็เราก็จะบินเข้าสู่ประเทศอินเดียแล้วก็ลงที่ขยานะครับขยาซิตี้นะคะตอนนี้เรายังบินอยู่บนท้องทะเลอยู่นะครับกว้างใหญ่ไพศาลมากท่านผู้ชมครับด้านบนนี้นะคะทำให้เราได้เห็นถึงมีคณะที่ทัวร์ด้วยเนี่ยมีคัมโบเดียก็มีไปนะคะแล้วก็ญี่ปุ่นจีนนะคะก็ไปด้วยนะคะแล้วก็อังกฤษนะคะแล้วก็ประเทศอิตาลีนะคะก็มาอยู่ในสายการบินของเราเหมือนกันนะคะคนไทยก็น่าจะสักประมาณเกือบประมาณ50นะคะก็สักประมาณ50ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมุ่งตรงซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากประเทศไทยข้ามอ่าวเบงกอลแล้วก็ลงสู่ขยานั้นประมาณ2 ชั่วโมง 50 นาทีนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะเป็นการบริการอาหารบริการเครื่องดื่มให้กับทุกคนนะคะที่อยู่ในสายการบินนี้นะคะแฮปปี้เนสมากการบินไทยต้อนรับดีมากการบินไทยสุภาพการบินไทยแบบรู้สึกโอเคเลยนะคะเขาก็จะเอาใจโน่นนี่นั่นมากมายนะคะดีมากค่ะ